ภายในวัดป่าอันเงียบสงัดสายหมอกเย็นในยามต้นฤดูหนาวค่อยๆลอยปกคลุมพื้นดินท่ามกลางแสงอาทิตย์แรกของวันซึ่งสาดกระทบพื้นดินด้วยความอบอุ่นหลวงปู่ชราในอาภรณ์ศรีกลักนั่งสมาธิอย่างสงบนิ่งใต้ลมโพใหญ่ส่วนสามเณรน้อยผู้ช่างเจรจานั่งอยู่ใกล้ๆพลางตั้งคำถามด้วยความใคร่รู้ในสิ่งที่ตนสงสัยหลวงปู่ครับผีมีจริงไหมครับสมมุติถ้ามีจริงทำไมผมถึงไม่เคยเห็นเน้นว่าอากาศที่เรากำลังหายใจนั้นมีจริงหรือไม่ล่ะก็ต้องมีสิครับหลวงปู่แล้วเนนเคยเห็นอากาศหรือไม่ล่ะฉันใดกับฉันนั้นเนนมองไม่เห็นผีก็ไม่ได้หมายความว่าผีหรือวิญญาณนั้นไม่มีจริงหากเพียงแต่พวกเขาอาจจะเป็นเพียงพลังงานหรืออยู่ต่างภพภูมิกันทำให้ตาเนื้อธรรมดานั้นไม่สามารถมองเห็นได้แล้วหลวงปู่เห็นหรือไม่ครับแล้วทำอย่างไรผมถึงจะสามารถมองเห็นได้บ้างหลวงปู่ยิ้มให้กับสามเณรพร้อมกับเหลือบตามองหญิงสาวที่กำลังนั่งคุกเข่าพนมมือไหว้อยู่ข้างๆสามเณรซึ่งหญิงสาวคนนั้นก็คือแม่ของสามเณรที่ได้ตายจากไปตั้งแต่สามเณรยังแบเบาะนั่นเองเมื่อก่อนตอนอาตมาเด็กๆก็ไม่เคยเชื่อเรื่องผีสางเทวดาเหมือนกันกับเนรนี่แหละจนกระทั่งจากนั้นหลวงปู่ก็เมตตาเล่าเรื่องราวในชีวิตของท่านเมื่อครั้งยังเป็นเด็กให้กับสามเณรเป็นธรรมทานฟังว่าหลวงปู่แต่เดิมนั้นชื่อว่าพุทธเกิดในหมู่บ้านเล็กๆท่ามกลางหุบเขาและตั้งแต่จำความได้ก็อยู่กับพ่อเพียง2 คนเท่านั้นส่วนพ่อของตนนั้นเป็นหมอผีประจำหมู่บ้านมีหน้าที่คอยทำพิธีต่างๆเพื่อปกป้องชาวบ้านจากสิ่งชั่วร้ายและรักษาช่วยเหลือคนที่เชื่อว่าตนเองหรือว่าครอบครัวนั้นถูกผีกระทำแต่สำหรับพุทธนั้นกลับมองว่าพ่อของตนทำแต่เรื่องไร้สาระเพราะไม่เชื่อในเรื่องผีสางหรือว่าไสยศาสตร์เลยแม้แต่น้อยมึงจะออกไปดีๆหรือไม่ฮะอีผีตายโหงมาเกาะกินวิญญาณคนเป็นน่ะมันบาปนะมึงแต่กูจะให้โอกาสมึงว่าจะยอมไปดีๆหรือจะต้องให้ใช้กำลังกันกูไม่ไปน้อยไอ้พุทธมึงไม่หยิบไว้อาคมมงกูมาแล้วเข้าเมื่อพ่อของพุทธได้หวายอาคมมาแล้วก็บรรจงเสกคาถากำกับก่อนที่จะใช้หวายอาคมเสกนั้นตีไปที่ร่างของชาวบ้านที่ถูกผีสิงนั้นแบบไม่ยั้งเฮ้ยออกเลยจ้าออกแล้วฉันออกแล้วอย่าเคี่ยนฉันอีกเลยฉันกลัวแล้วก็เล่นตีเสเนื้อแตกแบบนั้นใครจะไม่กลัวกันล่ะพวกชาวบ้านก็โง่นี่มันสมัยไหนแล้วยังมางมงายในเรื่องไม่เป็นเรื่องอยู่ได้ไปแต่แรกก็จบเรื่องถ้าไม่กูต้องใช้กำลังจนได้ขอบใจมากนะจ๊ะพ่อหมอนี่ก็เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่ฉันเตรียมมาให้เฮ้ยนี่มันหน้าที่ของข้าอยู่แล้วไม่เห็นจะต้องมาเปลืองเงินอะไรกันเลยถ้างั้นฉันเอากลับก็ได้จ้าเดี๋ยวก่อนเองเอาไปใส่ในพานครูตรงนั้นเถอะพุทธเห็นพฤติกรรมซ้ำซากของผู้เป็นพ่ออยู่บ่อยครั้งก็ยิ่งเสื่อมศรัทธาในตัวพ่อของตนเองไปเรื่อยๆและก็ยิ่งฝังใจกับความเชื่อที่ว่าผีนั้นไม่มีจริงในโลกใบนี้ในที่สุดพุทธจึงตัดสินใจออกจากหมู่บ้านนี้ไปเพื่อเรียนต่อในเมืองหลวงและตั้งใจลืมเรื่องราวที่บ้านเกิดมุ่งมั่นสร้างชีวิตใหม่ในเมืองใหญ่แทนและไม่เคยกลับมาบ้านอีกเลยนับแต่นั้นในยามเช้าของหมู่บ้านที่เงียบสงัด
เสียงไก่ขันดังแว่วมาไกลๆช่วยเติมสีสันให้กับบรรยากาศแต่แล้วความสงบก็ถูกทำลายลงด้วยเสียงเห่ากันโชคของสุนัขตัวหนึ่งมันยืนหันหน้าไปทางชายแปลกหน้าที่ปรากฏตัวอยู่เบื้องหน้านั้นท่าทางตื่นตัวของมันแล้วกับจะเตือนถึงสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลเอ้าจะเห่าอะไรกันนักหนาจำข้าไม่ได้เหรอเจ้าฤทธิ์ที่ไกลเฮ้ยชื่อมีตั้งเยอะแยะจะเรียกไอ้ด่างไอ้แดงหรืออะไรก็ได้แต่ท่านตั้งว่าฤทธิ์ที่ไกลอยากรู้นักว่าอะไรเข้าฝันมันให้ตั้งชื่อนี้ถ้าข้าพูดได้นะจะด่าให้แม้ในใจของสุนัขจะคิดเช่นนั้นแต่ก็คงมีท่าทีหมอบกราบกระดิกหางไม่หยุดพร้อมกับส่งเสียงร้องดังหงิงคลานเข้าไปหาเจ้าของเสียงนั้นอยู่ดีพุทธตัดสินใจกลับบ้านเพราะอยู่ดีๆก็คิดถึงพ่อของตนขึ้นมาอย่างไม่มีสาเหตุและเมื่อพุทธเดินเข้าไปที่บ้านเก่าอันคุ้นเคยกลิ่นสมุนไพรและเครื่องรางเก่าๆยังคงอบอวลอยู่ในอากาศส่วนพ่อของเขานั้นก็กำลังนั่งสมาธิอยู่หน้าหิ้งพระพุทธจึงเพ่งดูใบหน้านั้นด้วยความคิดถึงซึ่งก็ดูแก่ชราล่วงโรยลงไปเป็นอันมากพ่อผมกลับมาแล้วพ่อของพุทธค่อยๆลืมตาขึ้นมามองดูลูกชายที่ไม่ได้เจอกันมานานหลายปีดวงตาของเขานั้นเปลี่ยนไปด้วยความยินดีและความคิดถึงใบหน้าเผยให้เห็นรอยยิ้มอ่อนโยนอย่างไม่อาจซ่อนเร้นได้แต่ไม่นานนักรอยยิ้มนั้นก็เลือนหายไปพ่อของพุทธรีบเปลี่ยนสีหน้าเป็นความเข้มขรึมเผยให้เห็นถึงความแข็งแกร่งและศักดิ์ศรีในแบบลูกผู้ชายอ้าวลมอะไรหอบมาวะไอ้พุทธนี่เองยังจำทางกลับบ้านได้อยู่แล้ววะเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลมอะไรหอบมาแต่ก่อนจะถามเรื่องอื่นน่ะพ่อมีอะไรให้ผมกินบ้างไหมเนี่ยหิวมาตั้งแต่ลงรถประจำทางมาละแต่ทันใดนั้นจู่ๆก็มีเสียงเอะอะโวยวายอยู่ที่หน้าบ้านพุทธและพ่อจึงรีบออกไปดูก็พบว่ามีชายชะกัน2 คนยืนถือปืนตะโกนด่าทอพ่อของตนเองอยู่ไอ้หมอผีกำมารอรีบออกไปจากหมู่บ้านแห่งนี้ไปนี่มันอะไรกันบ้านก็บ้านของข้าอยู่ๆจะไม่ไล่กันง่ายๆได้ยังไงจะบ้านของใครข้าไม่สนในฐานะกำนันคนใหม่ข้าจะปล่อยให้มีไอ้พวกหลอกลวงต้มตุ๋นชาวบ้านอยู่ที่นี่ไม่ได้หลอกลวงต้มตุ๋นอะไรกันข้าก็ทำหน้าที่เป็นหมอผีประจำหมู่บ้านมาก็นานแล้วนี่ก็นั่นแหละไอ้พวกหลอกลวงต้มตุ๋นผีสางมันมีที่ไหนกันมีแต่หลอกคนแก่กินเงินค่าไหว้ครูไปวันๆก็เท่านั้นแหละหยุดเลยนะกำนันด่าว่าข้านั้นไม่เป็นไรแต่ถ้าลามไปถึงครูบาอาจารย์ของข้าล่ะก็แต่เห็นดีกันแน่กูจะด่าจะทำไมวะทันทีที่สิ้นเสียงด่าลูกน้องกำนันก็ยกปืนขึ้นมาประทับบ่าจ่อเล็งไปที่พ่อของพุทธในทันทีแต่ทว่าพ่อของพุทธเองนั้นก็ไม่มีท่าทีตื่นตระหนกแต่อย่างใดกลับทำปากขมุบขมิบเหมือนกับท่องบนคาถาเบาๆจังหวะนั้นเองลูกน้องกำนันก็เหนี่ยวไกออกไปในทันทีเสียงปืนดังสนั่นลั่นหมู่บ้านพุทธถึงกับตกใจรีบหันไปดูพ่อว่าได้รับบาดเจ็บตรงไหนหรือไม่แต่ทว่าเสียงร้องโอดโอยนั้นกลับดังมาทางลูกน้องกำนันแทนปืนแตกโอ้ยนายครับช่วยผมด้วยมือผมไม่เหลือแล้วสมน้ำหน้ากูบอกแล้วใช่ไหมไว้เช็คสภาพปืนให้ดีก่อนเอาออกมาใช้ส่วนพวกมึงกูฝากเอาไว้ก่อนจากนั้นกำนันหนุ่มจึงพาลูกน้องกลับไปด้วยความหัวเสียทิ้งให้ความเงียบคืนสู่หมู่บ้านอีกครั้ง
ในบ้านพุทธและพ่อได้นั่งปรึกษากันด้วยสีหน้าเคร่งเครียดพยายามหาทางออกสำหรับปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่พ่อเราจะเอายังไงกันต่อดีหรือว่าเราจะย้ายหนีไปตามที่มันบอกเฮ้ยข้าไม่ไปไหนทั้งนั้นมันหาว่าข้าเป็นพวกต้มตุนผีสางไม่มีข้าก็จะจัดให้มันรู้ว่าไอ้ที่มันมองไม่เห็นน่ะไม่ได้แปลว่ามันไม่มีก็มันไม่มีจริงๆนี่พ่อผมอยู่กับพ่อมาตั้งแต่เกิดยังไม่เคยเห็นเลยพ่อมองดูหน้าลูกชายตัวเองด้วยความละเหียใจจากนั้นก็ให้พุทธหลับตาลงก่อนที่จะนำผงธูปที่ไหว้ครูนั้นป้ายไปที่เปลือกตาของพุทธโอ๊ยอะไรกันพ่อเอาอะไรมาป้ายตาผมพุทธรีบขยี้ตาในทันทีแต่ยิ่งขยี้กลับยิ่งแสบจนน้ำตาไหลแต่สักพักอาการเหล่านั้นก็ได้หายไปพุทธจึงค่อยๆลืมตาขึ้นมาช้าๆแต่จู่ๆเบื้องหน้าของพุทธนั้นกลับกลายเป็นใบหน้าของเด็กน้อยหน้าตาสกปรกกำลังจ้องมองตนเองอยู่ทำให้พุทธถึงกับสะดุ้งสุดตัวเชี่ยอะไรวะนั่นงานของข้าเองแหละเอ้าวิกฤตทักทายลูกข้าหน่อยสวัสดีครับพี่ชาย ผีมีจริงๆด้วยพ่อผมกลัวนาเดี๋ยวเองก็ชินเพราะอย่างไรเสียเองก็ต้องสืบทอดตำแหน่งหมอผีประจำหมู่บ้านจากข้าไปและเรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเถอะพ่อแต่ว่าพ่อทำให้ผมเห็นผีได้ก็ต้องทำให้กำนันนั่นมันเห็นได้แบบผมด้วยใช่ไหมขอให้มันมาหาข้าอีกทีเถอะจะได้เห็นผีสมใจอยากในคืนนั้นเองกำนันหนุ่มผู้เลือดร้อนตัดสินใจมุ่งหน้ามายังบ้านของพุทธพร้อมปืนลูกซองกระบอกไม้ที่เพิ่งได้มาคราวนี้กำนันหนุ่มมาเพียงลำพังเท่านั้นเพราะไม่ว่าจะชวนใครมาด้วยก็ตามต่างปฏิเสธที่จะเผชิญหน้ากับหมอผีผู้ลึกลับและน่าเกรงขามแห่งหมู่บ้านนี้เชอะไอ้พวกขี้คลาดข้าหรืออุตส่าห์อาสามาปราบพวก18 มงกุฎแท้ๆยังมีหน้ามาเตือนกันอีกว่าหมอผีนี้น่ะของจริง เดี๋ยวก็จะได้รู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นของจริงเอามาถึงสักทีทักทายเจ้าบ้านหน่อยก็แล้วกันเสียงปืนลูกซองถูกยิงขึ้นฟ้าเพื่อเป็นการข่มขวัญแต่ทันใดนั้นดวงตาของกำนันหนุ่มก็พล่ามัวขึ้นมาทันทีเพราะกระแสลมที่พัดเข้ามากระทบวูบหนึ่งนั้นเหมือนจะนำพาฝุ่นละอองอะไรลอยมาด้วยอะไรมันเข้าตากูเนี่ยแสบชิบหายและทันทีที่กำนันหนุ่มลืมตาขึ้นก็ถึงกับสะดุ้งสุดตัวเพราะที่ด้านหน้าของตนนั้นมีหญิงสาวห่มสบายยืนหัวเราะเสียงเย็นอยู่แต่ว่าด้วยความที่ตนเองนั้นตกใจทำให้มือที่ถือปืนเกิดลั่นขึ้นจนกระสุนพุ่งตรงไปยังร่างของหญิงสาวนางนั้นทำให้ร่างของนางกระเด็นลงไปนอนแน่นิ่งกับพื้นกำนันหนุ่มตกใจจนหน้าซีดเพราะตนได้พลั้งมือยิงคนตายไป1 คนในขณะที่กำลังก้มลงไปดูอาการของหญิงนางนั้นจู่ๆใบหน้าเปื้อนเลือดก็พงกหัวขึ้นมาแสยะยิ้มเย็นให้เฮ้ยอะไรกันวะเนี่ยกำนันหนุ่มถึงกับถอยล่นออกไปไม่เป็นท่าทิ้งมาดอันห้าวหาญของนักเลงปากซอยไปสิ้นก่อนที่จะตั้งหลักเตรียมวิ่งหนีไปสุดชีวิตแต่ทว่าขาของตนนั้นกลับก้าวไม่ออกจึงเหลือบไปดูก็พบว่าที่ข้อเท้าของตัวเองนั้นกลับมีมืออันเย็นชืดพุดขึ้นมาจากดินจับเอาไว้แน่นจนไม่สามารถขยับหนีไปไหนได้จะรีบไปไหนเล่ากินนมน้าก่อนดีไหมนมน้า
ครับกลัวแล้วครับ อย่าทำอะไรผมเลย กำนันหนุ่มร้องโหยหวนราวกับกำลังจะถูกเชือด จนกระทั่งน้ำลายฟูมปาก เป็นลมหมดสติไปตรงนั้น พร้อมกับเสียงหัวเราะเย็นของทั้งเด็กและหญิงสาว ดังก้องสะท้อนไปมา ในสายของวันถัดมาที่เหตุการณ์ต่างๆล้วนคลี่คลายไปเป็นปกติแล้ว พุทธจึงเดินเข้ามาหาพ่อที่นั่งเล่นรับลมอยู่หน้าบ้านด้วยสีหน้าจริงจัง พ่อผมมีเรื่องจะบอก แต่พ่อฟังแล้วอย่าโกรธผมนะ คือผมจะไม่รับสืบทอดตำแหน่งหมอผีจากพ่อครับ พ่อของพุทธลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็วท่าทีเต็มไปด้วยความขึงขังดวงตาแสดงถึงความโกรธเกลี้ยวอย่างเด่นชัดมือคว้าหวายที่อยู่ใกล้ตัวขึ้นมาด้วยความฉุนเฉียวเตรียมจะฟาดลงที่พุทธผู้เป็นลูกชายเพียงคนเดียวที่เขาฝากความหวังทั้งหมดเอาไว้แต่กลับทำให้เขาผิดหวังอย่างรุนแรงผมจะขอลาบวชตลอดชีวิตครับพ่อไว้ในมือของผู้เป็นพ่อหยุดนิ่งกลางอากาศทันทีดวงตาแดงกำด้วยน้ำตาที่ล้นออกมาโดยไม่อาจห้ามได้ความปลื้มปิติและความซาบซึ้งเข้าครอบงำหัวใจเมื่อได้ยินเหตุผลและปณิธานอันยิ่งใหญ่ของลูกชายซึ่งยิ่งใหญ่เกินกว่าการสืบทอดตำแหน่งหมอผีที่เขาฝากความหวังเอาไว้เสียอีกขอให้เจริญในธรรมนะลูกพ่อขออนุโมทนากับเองด้วยพ่อของพุทธยกมือขึ้นสาธุอนุโมทนาบุญด้วยความปลื้มปิติขณะที่พุทธเหลือไปเห็นเงาล่างของน้องกุมารและแม่นางพลายปรากฏขึ้นเบื้องหลังพ่อทั้งสองยกมือขึ้นไหว้อนุโมทนาบุญด้วยท่าทีเปลี่ยนไปด้วยความสงบและความสุขเช่นเดียวกัน